วัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างฮะถ้าจดเสร็จเราบอกแต่เดี๋ยวเราจะเวิร์กกับดนตรีจริงๆแล้วนะสภาพเป็นไงวันนี้สภาพเหรอสภาพเสียงสภาพร่างกายตามที่เห็นใช่ไหมคือดีใช่ไหมก็โอเคได้ดีนะก็ไปเลยไหมล่ะถ้างั้นอ่ะเวอร์สหนึ่งเลยไหมได้นะไปทีละนิดจะรอจนคืนในวันเกิดเธอทุกปีอยากจะเป็นคนรักที่อวยพรถึงนาทีที่เริ่มวันใหม่ก็เป็นเพลงแรกที่จริงๆเหมือนแบบเอาจริงๆหมายถึงว่าบิลกินที่ผ่านมาก็มีส่วนร่วมในทุกๆเพลงของเขาเยอะมากๆแหละแต่พอมาเพลงนี้เราก็มาคุยกันว่าเดี๋ยวเราลองตั้งต้นแบบว่าหาองค์ประกอบแล้วประกอบทุกชิ้นส่วนมันด้วยตัวเองก็เลยชวนบิลกินว่าแบบงั้นเพลงนี้เราก็โปรดิวซ์กันเองลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นที่มาของการที่เราได้ไปเจอซองไรเตอร์ที่เรายังไม่เคยทำคุยกันว่าเหมือนแบบมีใครบ้างแล้วเหมือนมีคนเสนอซีเรียสเบคอนขึ้นมาเราสึกว่าเราชอบเพลงของเขาหลายๆเพลงเหมือนกันก็เลยลองดูเนาะเป็นงานใหญ่มากอะงานเพราะว่าณตอนนั้นยังไม่เคยเขียนเพลงให้คนอื่นเลยค่ะแล้วก็บิลกินเป็นคนแรกที่แบบว่าติดต่อมาเขาชูสเราแล้วเราก็แย่แล้ว จริงตอนแรกเขาก็แบบเครียดหาไอเดียอยู่ว่าถ้าเป็นบิลกินอย่างเงี้ยต้องแต่งยังไงไปทางไหนดีนะอะไรเงี้ยตอนที่ทำเพลงเนี่ยเคยก็ฟังเพลงบิลกินแบบทุกเพลงฟังจนแบบว่าไม่รู้มันจะติดท็อปอาร์ติสต์ของปีนี้ไหมเพราะว่าเคยฟังมาเยอะมากแบบว่าฟังเพื่อพยายามจะนึกภาพว่าเขาจะมาอยู่ในเพลงนี้แล้วเขาจะอยู่กับคำพูดอะไรโน้ตยังไงดีถึงจะเข้าปากบิลกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจองที่นั่งข้างคนขับให้เธอทุกวันไม่ว่าจะไกลเท่าไรไม่หวั่นถ้ามีเธอไปด้วยกันคงดีโคตรจะบิลกินว่ะโคตรจะบิลกินเหรอเข้าใจปะ จริงๆแมทช์ที่เราบรีฟเพลงกับทาง Serious Bacon จริงๆแล้วโจทย์เพลงนี้เรารู้สึกว่าหมายถึงว่ามันเป็นเพลงรักนะครับแล้วก็มานั่งคิดกันต่อว่าหมายถึงว่าแล้ว execution ในการเล่าเพลงนี้หรือว่าเนื้อหาในเพลงรักเพลงนี้เราจะเล่ามันยังไงจริงๆแล้วสิ่งที่มันโรแมนติกที่สุดในการที่เราจะบอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่งมันคือการกระทำมันสำคัญกว่าแค่การบอกว่าเฮ้ยฉันรักเธอหรือว่าเรารักกันฉันคิดถึงเธออะไรเงี้ยอยากให้เพลงนี้เนื้อเพลงมันไปใน direction ของการที่เปรียบเปยหรือว่าเป็นเนื้อเพลงที่พูดแล้วเราเห็นภาพของซีนเหมือนกับเวลาเราดูหนังอะไรเงี้ยเป็นซีนที่มันเล่าถึงแอคชั่นที่มันแสดงถึงความรักที่มันมีต่อเขาอะไรเงี้ยมันโรแมนติกมากโรแมนติกมากดีเทลที่เฮกพยายามเขียนไว้ในเพลงนี้มันเป็นอาจจะเป็นอะไรบางอย่างมันเป็นแค่สิ่งง่ายๆในชีวิตประจำวันเช่นการที่เรารักใครสักคนแล้วเรารู้สึกว่าวันเกิดเขาปีนี้เราอยากแฮปปี้เบิร์ธเดย์เขาตอนเที่ยงคืนตรงเป๊ะเราอยากเป็นคนแรกที่ได้แฮปปี้เบิร์ธเดย์หรือว่าแบบคนที่คบกันไปแล้วเขาอยากจะขับรถพาคนนี้นั่งข้างๆไปทุกที่ที่เขาได้ไปอะไรเงี้ยคนที่รักกันจริงๆแล้วบางทีมันไม่ได้มีดีเทลที่ต้องหวือหวามากแต่ว่ามันเป็นอะไรในชีวิตประจำวันที่เรามองว่ามันพิเศษอะไรเงี้ยค่ะท่อนฮุกมันพาไปถึงความแบบวันไหนที่จะได้มอบแหวนแทนรักนิรันดร์อะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าเขามองไปไกลถึงอนาคตถึงตรงนั้นแล้วอ่ะเธอจะรับรักเขาไหมจริงๆในเดโมที่ผมทำส่งให้ทีมเนี่ยก็คือเป็นแค่เปียโนตัวเดียวเลยครับเราเลือกใช้เปียโนเพราะเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันมีความแบบโรแมนติกประมาณนึงเลยแบบฉันอยากจะนับหนึ่งวันแรกของเราแล้วอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเปียโนน่าจะเหมาะครับแล้วก็พอฟังที่มันออกมาแล้วก็รู้สึกโอ้โหจากที่เราส่งไปวันนั้นง่อยๆมันเติบโตได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยสุดยอดมากอยากมองหน้าเธอเป็นคนสุดท้ายในทุกคืน
และเพื่อจะเธอฉันจะรีบตื่นต่อให้เมื่อคืนฝันดีเพียงใดอยากเดินข้างเธอจนวันที่เดินเธอไม่ไหวอยากจะใจทุกชั่วโมงที่มีเก็บทุกนาทีไว้ให้แค่เธอ มูดดี ชอบฟิลนะให้มันดูโรแมนติกขึ้นอีกนิดนึงแล้วกัน ขอเวอร์ชันยิ้มหน่อยได้ไหม ยิ้มหน่อย แต่ไม่ต้องเวอร์นะหมายถึงว่าเราจะลองไล่ explore ไล่ขึ้นไปดูว่าแบบสมมติแบบสวีทขึ้นยิ้มขึ้นอีกนิดจะเป็นยังไง อยากมองหน้าเธอเป็นคนสุดท้ายในทุกคืนและเพื่อจะเธอฉันจะรีบตื่นต่อให้เมื่อคืนฝันดีเพียงใดอยากเดินข้างเธอจนวันที่เดินเธอไม่ไหวอยากจะใช้ทุกชั่วโมงที่มีเก็บทุกนาทีไว้ให้แค่เธอ ซึ่งก็พอเราได้เนื้อร้องทำนองที่เรารู้สึกว่าแบบเราชอบละก็เลยคิดต่อว่าเอ๊ะแล้ว arrangement มันจะเป็นยังไงแต่ด้วยความที่เพลงมันค่อนข้างแบบ sweet หวานมาก มากๆตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยบิลกินก็เลยพูดชื่อพิซซ่าขึ้นมาเพราะว่าจริงๆเหมือนก็เป็นคนที่เราพูดถึงอยู่บ่อยๆนะว่าชอบพิซซ่าทำแบบ orchestration มากๆชอบเครื่องสายที่พิซซ่าเขียนมากๆแล้วจะหาโอกาสว่าจะเป็นเพลงไหนก็เลยรู้สึกบิลกินก็บอกว่าอุ๊ยเพลงเนี้ยนึกถึงพิซซ่าผมก็รู้สึกว่าโอเคเหมาะมากๆมันไม่ได้แบบเฮฟวี่มากดังนั้นอ่ะมันต้องเครื่องสายมันต้องเป็นเสียงที่มันมีคาแรคเตอร์มากๆผมพิซซ่าทฤษฎีณพัทลุงนะครับจริงๆตั้งแต่คุยกับพี่เบลตอนแรกอะครับก็คือว่าเครื่องสายอะจะเป็นส่วนที่ให้ความรู้สึกสำคัญของในเพลงนี้ในทั้งการเขียนนะครับเราคำนึงถึงการที่มันจะ carry อารมณ์ในตั้งแต่ทุกช่วงของเพลงตั้งแต่ต้นจนจบอะไปให้เล่าเรื่องได้อย่างสมบูรณ์อยากจะเห็นหน้าเธอเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะนอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าพอผมแบบฟังเพลงตรงนั้นแล้วก็อ่านเนื้อตรงนั้นนะคือแบบimage คือภาพมันเห็นในหัวเลยคือแบบเรานอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วคือเราก็นอนมองหน้าเขาก็นอนตรงนี้เขาก็หันหน้ามาหาเราอยู่บนเตียงคือซึ่งจริงๆคือมันอยู่บนเตียงด้วยกันทั้งสองคนซึ่งผมว่าเป็นฉากที่มัน intimate มากๆเลยอย่างเงี้ยฮะพอถึงตรงนั้นอย่างเงี้ยก็คือตัว arrangement ของในตัวแบนด์อ่ะก็คือจะถอนลงไม่ได้มีกลองแบบตีขึ้นมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเพลงก็จะดูนิ่งลงเป็นส่วนตัวมากขึ้นเป็น quiet moment ของเราสองคนมากขึ้นในขณะเดียวกันเครื่องสายก็เข้ามาโอบอุ้มด้วยความหวานแล้วก็ด้วยวิบราโต้ที่อบอุ่น แล้วก็พอเข้าไปถึงท่อนฮุกเพลงมันก็จะค่อยๆ open up open up open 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 ขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงฮุกสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นเพลงที่แบบเต็มไปด้วยบรรยากาศสวยงามมากมายก็จริงๆผมว่าเพลงนี้พอเป็นเพลงที่มันโรแมนติกแล้วมันสวีทขนาดเนี้ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเพลงที่หวานที่สุดตั้งแต่ทำมาเลยมั้งก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้เครื่องดนตรีที่มันนำเพลงนี้หรือมันเป็นชุดของเพลงนี้
มันเป็นเครื่องสายที่เรารู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่มันไปกับเพลงแล้วมันส่งเสริมเพลงให้เพลงมันหวานยิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วตอนแรกที่คุยกับพี่เบลว่าอยากให้พี่พิซ่ามาทำเพลงเนี้ยภาพสุดท้ายอยากจะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบโอ้โหเปิดงานแต่งงานได้เลยอ่ะมันหวานมากมันแบบมันรักกันมากมันอินเลิฟมากๆอะไรเงี้ยวันนั้นที่เสร็จแล้วอัดเครื่องสายเสร็จส่งให้บิลกินฟังรู้สึกเหมือนแบบคือฟังเองก็แบบมีความสุขมาก ฟินนะรู้สึกว่ามันแบบมันไปในถึงจุดที่เราต้องการในความหวานในความดรีมมี่ในความที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบมันเคลิ้มลอยไปอยู่ในภวังค์เนี้ยรู้สึกว่าโอเคเราสามารถทำเพลงนี้ให้มันอยู่ในบรรยากาศที่เราต้องการได้จริงๆเนาะแล้วก็วันนี้บิลกินก็มาอัดร้องก็ส่วนตัวไม่ได้ห่วงอะไรกับบิลกินในเพลงนี้มากเพราะมันเป็นคุยเล่นๆกับจูเลียนกับหลายคนเพลงนี้มันคือแบบเพลงแบบบิลกินมันเป็นเหมือนเป็นทางของเขามันเป็นซิกเนเจอร์ของเขาที่วันนี้มาทำแล้วมันก็ออกมาแบบลงตัวมาก พี่แซ่ขอบคุณมากเลยเพราะมากเลยครับพี่ ทันคุณ เขาเป็นคนรีเควสพิซซ่าด้วยตัวเองนะครับ ถามจริงคืออะไรครับ จริงครับเป็นแฟนคลับครับชอบพี่พิซซ่าตั้งแต่ตอนนั้นที่ฟังสกอร์เล็ดข้นนะแล้วก็เพลงพี่นนท์เมมโมรี่นะจริงฮะชอบมากเลยครับพี่เบลก็ชอบมากที่ไปส่งมาให้ดูปฏิทินจะมีอีกหลายวันสำคัญให้เราใช้ด้วยกันหากว่าเธอตกลงวันนี้คงเป็นวัน พี่น้องร้องเฮ้ยยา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 ยแล้วก็ขอวู้ซะหน่อย ขอเลยนะ วู้ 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 แต่จริงๆอยากถ่ายหน่อยวะมันดูอ้อนดีอะ ปฏิทินจะมีอีกหลายวันสำคัญให้เราใช้ด้วยกันหากว่าเธอตกลงวันนี้คงเป็นวันรักของทุกวันมาฮุกไหมได้ เธอว่าวันครบรอบเราวันครบวันครบแต่ไม่ชาร์ปแข็งเวอร์นะแค่กรูฟนะวันครบรอบเราให้มันแบบปิดเฉยๆแต่ไม่ได้แบบ แต่ไม่ชาร์ปสุดๆนะดีไม่แท็กแค่ ให้กรูฟแหละให้มันมีกรูฟแหละโอเคหากว่าเธอตกลงวันนี้คงเป็นวันรักของทุกวันเธอว่าวันครบรอบเราจะเป็นวันที่เท่าไรวันใดที่ได้สวมกอดพูดว่ารักตลอดไปเมื่อไรที่รักยาวนานจนหมดแหวนแทนรักนิรันดร์เธอวันรักของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหมเอามาอีกไหมเดี๋ยวมันจะมีโน่นมีนี่หลุดออกมาเนาะได้ไม่ติดคำว่าแรกติดคำว่าวันนิดนึงมันต้องมีอะไรสักอย่างเธอวันรักของเธอกับฉันเราเทียมมันแบบมันทาวันไปหน่อยหมายถึงว่าอยากให้มันเธอวันรักให้มันเน้นหน่อยเธอวันรักของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหมอยากให้ปิดซึ่งมันก็ in a way ก็แปลว่าสั้นลงกว่าเมื่อกี้แหละแค่ส่วนที่เป็นว่ามันจะสั้นลงถ้าวันเหมือนปิดคำเร็วขึ้นมันคือวันมันคือคำจริงๆมันคือคำสั้นนะดีกว่าวุ่นถ้าวันเพราะเมื่อกี้พอเราเป็นลากยาวมันถ้าวันมันเลยมันเป็นอีกแบบโอเค
กยาวนานจนมอบหวานแทนรักนิรันดร์ถ้าวันรักของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหม ขออีกทีได้ไหมวิธีการนี้แหละ ถ้าวันรักของเธอกับ ดีกว่า ฉั ดีกว่า นเริ่มวันนี้เลยได้ไหม อันนี้โอเค พอดีครับ ก็จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นเพลงบอกรักแหละหมายถึงว่าคีย์ของเพลงนี้มันคือการที่อธิบายมันขยายความรู้สึกว่าเรารักเขาแค่ไหนเราอินเลิฟกับเขามากแค่ไหนเราอยากจะอยู่กับเขามากแค่ไหน เราอยากจะให้เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามากแค่ไหนเราอยากจะเข้าไปอยู่ในชีวิตเขามากแค่ไหนอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วใจความของเพลงนี้มันมีหัวใจเดียวเองก็คือจริงๆแล้วฉันแบบเธอคือคนนั้นของฉันนะแล้วฉันแบบจากนี้ฉันอยากใช้ชีวิตกับเธอก็ต้องเหมาะกับคนที่มีความรักเลยเนาะหมายถึงว่าคนที่แบบรู้สึกกำลังรักใครมากๆกำลังอินเลิฟกับใครมากๆเอาเพลงนี้ให้กับคนที่อยากจะ spend time ไปด้วยอีกทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือคนที่ไม่มีความรักก็ฟังแล้วก็อินได้ ก็อินได้ เพื่อรอที่จะมีวันนี้ที่ได้นับหนึ่งกับใครสักคน เอ๊ะอันนี้ครบยังจู เลยคุกหนึ่งเลยจูว่ายังไงดี จะเปลี่ยนเมโลดี้จะอะไรหน่อยไหม พวกที่เราไม่ไปอึบ อ่า เป็นตุงตุกปั๊บปั๊บ ได้ยิน กรุ๊ปขึ้นกรุ๊ปแบบเต็มร้อย ได้ยินอันนึงจะไม่รู้ชอบหรือเปล่าจะเป็นวันที่เท่าไร เอ้ยเอาได้ยินอันเดียวกันเลย โอเค เธอว่าวันก็พอจะเป็นวันที่เท่าไร รักตลอดไป ลองมั่วมาก่อนก็ได้นะ โอเค แล้วก็ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่ากัน เธอว่าวันครบรอบเราจะเป็นวันที่เท่าไรวันใดที่ได้สูงกว่าเรารักตลอดไปเมื่อไรที่รักยาวนานจนมองวันแทนรักนิรันดร์ถ้าวันรักของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหม เท่าไรปกติดีกว่า เท่าไรมันเยอะรู้สึกเยอะไป เอาเป็นเมโลดี้ธรรมดาดูนะ วันที่เท่าไรไอ้เช้าวันแรกของเธอกับฉันเนี่ยบางทีมันดูเหมือนแบบมันดูเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูกระโชกโคกห้ากกว่านิดนึงอ่ะมันไม่ได้ว่าถามเขาว่าจะเป็นแฟนไหมอ่ะเธอว่าวันครบรอบเราจะเป็นวันที่เท่าไรวันใดที่ได้สูงกว่าพูดว่ารักตลอดไปเมื่อไรที่รักยาวนานจนมองวันแทนรักนิรันดร์ถ้าวันรักของเธอกับฉันเริ่มวันนี้เลยได้ไหม ตอนนี้ภาพรวมก็คือจริงๆแล้วแบบเป็นหนึ่งในเพลงที่แบบชอบมากเลยเนาะตั้งแต่ทำมาอะไรเงี้ยจริงๆก็ชอบทุกเพลงแหละแต่หมายถึงว่าแค่รู้สึกว่าคัลเลอร์เนี้ยเป็นอีกคัลเลอร์หนึ่งที่อยากจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าหาจังหวะที่จะทำงานแบบนี้ออกมาไม่ได้แล้วก็จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมกับทั้งเนื้อร้องทำนองอะไรต่างๆอยากฝากเพลงนี้ไว้กับทุกคนนี่นะครับดู MV ได้ทาง YouTube Channel Begin Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมทุกช่องทางแล้วก็อย่าลืมใช้แผ่นเสียงด้วยนะครับเพลงอื่นๆด้วยนะครับผม โอ้โหโปรมากฝากได้โปรมาก ใช่